ในขณะที่คุณกำลังนั่งฟังผมอยู่ตอนนี้หรือแม้แต่ในตอนที่คุณกำลังหลับลึกร่างกายของคุณมีเครื่องจักรขนาดจิ๋วที่ทำงานหนักยิ่งกว่าพนักงานบริษัทชั้นนำระดับโลกเสียอีกเครื่องจักรที่ว่านี้ไม่ใช่หัวใจที่เต้นตุบตับอยู่ตลอดเวลาและไม่ใช่สมองที่ประมวลผลข้อมูลมหาศาลแต่มันคืออวัยวะรูปถั่ว2 ชิ้นที่วางตัวอยู่บริเวณหลังส่วนล่างของเรานั่นคือไตครับหลายคนอาจจะมองว่าไตเป็นแค่ถังกรองน้ำทิ้งธรรมดาหรือเป็นแค่ทางผ่านของน้ำปัสสาวะก่อนจะไหลลงไปที่กระเพาะปัสสาวะแต่ในทางวิทยาศาสตร์สุขภาพแล้วไตคือวิศวกรเคมีที่เก่งกาจที่สุดเท่าที่ธรรมชาติเคยสร้างมาเลยทีเดียวครับหน้าที่ของมันไม่ใช่แค่การผลิตน้ำสีเหลืองๆออกมาทิ้งไปวันๆแต่คือการรักษาความสมดุลของชีวิตในระดับโมเลกุลซึ่งวันนี้ผมจะพาทุกคนเข้าไปเจาะลึกดูว่าภายในโรงงานคัดแยกอัจฉริยะแห่งนี้เขามีวิธีจัดการกับเลือดและของเสียในร่างกายเราอย่างไรบ้างถ้าเราลองซูมเข้าไปในไตแต่ละข้างเราจะพบกับพนักงานคัดแยกตัวเล็กๆที่มีจำนวนมหาศาลถึง1 ล้านคนต่อไต1 ข้างครับเราเรียกพนักงานเหล่านี้ว่าเนฟรอนหรือหน่วยไตเจ้าเนฟรอนนี่แหละครับที่เป็นหัวใจสำคัญของเรื่องทั้งหมดทุกๆนาทีหัวใจจะฉีดเลือดประมาณ20 ถึง 25ส่งตรงมาที่ไตซึ่งถือว่าเป็นปริมาณที่เยอะมากเมื่อเทียบกับขนาดตัวของไตเองนั่นแสดงให้เห็นว่าร่างกายให้ความสำคัญกับการกรองเลือดมากแค่ไหนกระบวนการกรองเริ่มต้นที่จุดที่เรียกว่า glomerulus ซึ่งมันดูเหมือนกลุ่มเส้นเลือดฝอยที่พันกันยุ่งเหยิงเหมือนกลุ่มไหมพรมแต่มันทำหน้าที่เป็นตะแกรงกรองชั้นดีครับเลือดจะถูกดันผ่านตะแกรงนี้ด้วยแรงดันที่สูงพอสมควรสารที่มีโมเลกุลขนาดเล็กเช่นน้ำตาลเกลือแร่และของเสียอย่างยูเรียจะถูกดันผ่านตะแกรงออกมาได้แต่พวกโมเลกุลใหญ่ๆอย่างเม็ดเลือดหรือโปรตีนที่จำเป็นจะถูกกั้นเอาไว้ให้ไหลเวียนอยู่ในกระแสเลือดต่อไปแต่ความอัจฉริยะมันอยู่ตรงนี้ครับหลังจากที่สารต่างๆหลุดผ่านตะแกรงกรองออกมาแล้วร่างกายของเราจะไม่ทิ้งพวกมันไปทั้งหมดทันทีนะครับเพราะในน้ำที่กรองออกมานั้นยังมีของดีปนอยู่เพียบเลยไม่ว่าจะเป็นน้ำตาลกลูโคสที่เป็นแหล่งพลังงานหรือเกลือแร่ที่จำเป็นต่อการเต้นของหัวใจดังนั้นระบบท่อของหน่วยไตจึงต้องรับหน้าที่เป็นสายพานคัดแยกขากลับพนักงานที่ชื่อว่าท่อหน่วยไตจะทำหน้าที่ดูดกลับสารที่มีประโยชน์เหล่านั้นคืนสู่กระแสเลือดเกือบทั้งหมดครับน้ำประมาณ 99% ที่ถูกกรอนออกมาในตอนแรกจะถูกดูดกลับคืนไปน้ำตาลจะถูกเก็บไว้ใช้เกลือแร่จะถูกปรับจูนให้พอดีเป๊ะตามที่ร่างกายต้องการในวินาทีนั้นๆนี่คือเหตุผลว่าทำไมเวลาเรากินน้ำเยอะปัสสาวะจะใสเพราะไตคัดออกไปเยอะหรือถ้าเราขาดน้ำปัสสาวะจะเข้มเพราะไตสั่งให้ดูดน้ำกลับคืนให้ได้มากที่สุดเพื่อประทังชีวิตส่วนสิ่งที่เหลืออยู่หลังจากผ่านกระบวนการดูดกลับและคัดทิ้งคือสิ่งที่เราเรียกว่าปัสสาวะมันคือสารละลายเข้มข้นที่เต็มไปด้วยยูเรียซึ่งเป็นผลิตภัณฑ์จากการย่อยโปรตีนรวมถึงสารพิษยาที่ตกค้างและสารเคมีส่วนเกินที่ร่างกายไม่อยากได้แล้วน้ำปัสสาวะที่ผลิตเสร็จสมบูรณ์จะค่อยๆไหลผ่านท่อไต2 สายลงไปสะสมอยู่ในกระเพาะปัสสาวะเพื่อรอเวลาปลดปล่อยในวันหนึ่งไตของเรากรองเลือดรวมกันแล้วสูงถึงประมาณ180 ถึง 200 ลิตรเลยทีเดียวครับลองนึกภาพถังน้ำขนาดใหญ่เรียงกันเป็นแถวนั่นคือปริมาณเลือดที่ผ่านการกรองใน1 วันแต่เราขับออกมาเป็นปัสสาวะจริงๆแค่ประมาณ1 ลิตรครึ่งถึง2 ลิตรเท่านั้นที่เหลือกดปุ่มดูดกลับคืนเข้าระบบหมดเลยครับการทำงานที่แสนจะละเอียดอ่อนนี้เกิดขึ้นตลอดเวลาโดยที่เราไม่ต้องสั่งการแต่มันก็เป็นระบบที่เปราะบางเช่นกันครับเพราะถ้าโรงงานคัดแยกแห่งนี้ถูกใช้งานหนักเกินไปหรือมีสิ่งสกปรกอุดตันตะแกรงกรองบ่อยๆประสิทธิภาพในการคัดแยกสารพิษก็จะลดลงและนั่นคือจุดเริ่มต้นของปัญหาใหญ่ที่อาจส่งผลต่อทุกอวัยวะในร่างกายเมื่อโรงงานผลิตน้ำเสียเสร็จแล้วขั้นตอนต่อไปคือนำของเสียเหล่านี้ไปเก็บไว้ในถังพักรอการระบายทิ้งแต่คุณเคยสงสัยไหมครับว่าร่างกายของเรารู้ได้อย่างไรว่าถังพักนั้นใกล้จะเต็มแล้วและทำไมบางครั้งเราถึงสามารถสั่งให้ร่างกายอดทนต่อแรงดันมหาศาลนั้นได้นานนับชั่วโมงอะไรคือสวิตช์ควบคุมที่อยู่เบื้องหลังการกลั้นที่แสนทรมานกันแน่เมื่อน้ำปัสสาวะเดินทางจากโรงงานคัดแยกที่ไตผ่านท่อไต2 สายลงมาแล้วจุดหมายปลายทางของมันก็คือกระเพาะปัสสาวะครับซึ่งเจ้าอวัยวะชิ้นนี้ไม่ได้ทำหน้าที่เป็นแค่ถังพักน้ำพลาสติกโง่ๆ
แต่มันคือถุงกล้ามเนื้อที่มีความยืดหยุ่นสูงและฉลาดล้ำลึกมากจนคุณอาจจะคาดไม่ถึงเลยทีเดียวลองนึกภาพว่ากระเพาะปัสสาวะของคุณคือลูกโป่งพิเศษใบหนึ่งครับในสภาวะปกติที่มันว่างเปล่ามันจะมีขนาดเล็กจิ๋วและแฟบอยู่บริเวณอุ้งเชิงกรานแต่เมื่อมีน้ำปัสสาวะไหลเข้ามาเติมทีละหยด2 หยดผนังของมันที่ทำจากกล้ามเนื้อเรียบที่เรียกว่ากล้ามเนื้อดีทรูเซอร์ก็จะค่อยๆขยายตัวออกโดยที่แรงดันภายในแทบจะไม่เพิ่มขึ้นเลยในช่วงแรกนี่คือความมหัศจรรย์อย่างแรกครับเพราะมันยอมให้เราเก็บน้ำได้ถึงประมาณ200มิลลิลิตรหรือเกือบ1 แก้วน้ำโดยที่เราแทบจะไม่รู้สึกรำคาญใจอะไรเลยแต่ความเงียบสงบนี้จะเปลี่ยนไปเมื่อปริมาณน้ำเริ่มมากขึ้นครับเพราะที่ผนังกระเพาะปัสสาวะของเรามีเซ็นเซอร์รับแรงยืดหรือ stretch receptors ฝังอยู่เต็มไปหมดเมื่อลูกโป่งใบนี้ขยายตัวจนถึงจุดหนึ่งเซ็นเซอร์เหล่านี้จะเริ่มส่งสัญญาณไฟฟ้าวิ่งจี๊ดไปตามเส้นประสาทเข้าสู่ไขสันหลังและพุ่งตรงไปที่สมองส่วนล่างที่ชื่อว่า pons ซึ่งทำหน้าที่เป็นศูนย์ควบคุมการขับถ่ายครับในจังหวะนี้เองครับที่สมองจะเริ่มสะกิดบอกคุณเบาๆมาเริ่มมีน้ำในถังแล้วนะไปหาห้องน้ำล่วงหน้าไว้หน่อยก็ดีนะนี่คือความรู้สึกปวดปัสสาวะในระดับแรกครับซึ่งในสภาวะปกติเรายังสามารถนั่งทำงานหรือคุยกับเพื่อนต่อได้แบบสบายๆเพราะสมองส่วนหน้าของเราหรือส่วนที่ควบคุมความคิดเชิงเหตุผลจะทำหน้าที่เป็นเจ้านายคอยกดสวิตช์ยับยั้งเอาไว้ก่อนทีนี้เรามาดูกลไกล็อก2 ชั้นที่ทำให้เราไม่ปล่อยราดออกมาทันทีกันครับระบบนี้อัจฉริยะมากเพราะมันมีประตูหูรูดอยู่2 ด่านแรกคือหูรูดชั้นในซึ่งเป็นกล้ามเนื้อที่ทำงานนอกเหนือการควบคุมของจิตใจครับเมื่อกระเพาะปัสสาวะเริ่มเต็มหูรูดตัวนี้จะค่อยๆ คลายตัวออกตามสัญชาตญาณธรรมชาติเพื่อเตรียมระบายน้ำแต่โชคดีที่เรายังมีด่านที่2นั่นคือหูรูดชั้นนอกครับหูรูดชั้นนอกตัวนี้แหละครับที่เป็นพระเอกของเราเพราะมันเป็นกล้ามเนื้อลายที่เราสามารถสั่งการได้ด้วยสมองเมื่อคุณรับรู้ว่ายังไม่ถึงเวลาที่เหมาะสมสมองจะสั่งให้หูรูดชั้นนอกนี้ขมิบเกรงเอาไว้แน่นเพื่อปิดทางออกของปัสสาวะนี่คือสงครามระหว่างสัญชาตญาณดิบที่อยากจะระบายออกกับเหตุผลทางสังคมที่บอกว่าตอนนี้ยังไม่ได้แต่คุณรู้ไหมครับว่ายิ่งเรากลั้นไว้นานเท่าไหร่สัญญาณเตือนจากเซ็นเซอร์ที่ผนังกระเพาะปัสสาวะจะยิ่งส่งรัวและแรงขึ้นเรื่อยๆจากแรงกระตุ้นเบาๆจะกลายเป็นความรู้สึกปวดบีบที่รุนแรงเพราะกล้ามเนื้อผนังกระเพาะปัสสาวะของเราจะเริ่มหดตัวเป็นระยะเพื่อพยายามดันน้ำออกมาให้ได้ตามหน้าที่ของมันในขณะที่คุณก็ต้องใช้พลังงานสมองมหาศาลเพื่อสั่งให้หูรูดชั้นนอกทำงานหนักขึ้นเพื่อต้านแรงดันนั้นไว้สภาวะนี้ร่างกายจะเริ่มเข้าสู่ความเครียดครับความดันโลหิตอาจจะสูงขึ้นเล็กน้อยสมาธิในการทำสิ่งอื่นจะเริ่มลดลงเพราะสมองต้องแบ่งทรัพยากรส่วนใหญ่ไปจัดการกับวิกฤตการณ์ที่ส่วนล่างของร่างกายและหากเราฝืนกลั้นไปเรื่อยๆจนถึงขีดจำกัดสูงสุดซึ่งโดยทั่วไปจะอยู่ที่ประมาณ400 ถึง 500 มิลลิลิตรร่างกายจะเริ่มส่งสัญญาณเตือนระดับสีแดงครับความเจ็บปวดจะเริ่มเข้ามาแทนที่ความปวดปกติและนี่คือช่วงเวลาที่อันตรายที่สุดสำหรับระบบภายในเคยสงสัยไหมครับว่าถ้าเราเป็นคนที่มีความอดทนสูงมากจนสามารถกลั้นปัสสาวะไว้ได้นานหลายชั่วโมงติดต่อกันเป็นประจำร่างกายจะปรับตัวอย่างไรและไอความแข็งแกร่งที่เราภูมิใจนักหนาว่าอั้นเก่งจริงๆแล้วมันคือการทำลายระบบวิศวกรรมที่สมบูรณ์แบบนี้ไปทีละนิดโดยที่เราไม่รู้ตัวหรือเปล่าสัญญาณเตือนที่เคยทำงานแม่นยำวันหนึ่งมันอาจจะด้านชาไปเลยก็ได้ถ้าเราเพิกเฉยต่อมันบ่อยเกินไปคุณคิดว่าขีดจำกัดของตัวเองอยู่ที่ตรงไหนและเคยมีครั้งไหนบ้างที่รู้สึกว่าการกลั้นครั้งนั้นมันรุนแรงจนร่างกายส่งสัญญาณแปลกๆออกมาบ้างหรือเปล่าเมื่อวินาทีแห่งการปลดปล่อยมาถึงความรู้สึกโล่งจนแทบจะถอนหายใจออกมาดังๆนั้นเป็นอะไรที่หลายคนโหยหาหลังจากต้องทนอั้นมานานหลายชั่วโมงครับแต่ในความโล่งนั้นร่างกายของเราอาจกำลังทิ้งร่องรอยความเสียหายเอาไว้แบบเงียบๆโดยที่เราไม่ทันสังเกตเห็นเลยผมจะพาทุกคนไปสำรวจเบื้องหลังของสิ่งที่เกิดขึ้นเมื่อเราฝืนธรรมชาติบ่อยเกินไปและวิธีที่เราจะช่วยถนอมวิศวกรรมชิ้นเอกนี้ให้ทำงานได้ดีไปนานๆครับอันตรายอย่างแรกที่น่ากลัวที่สุดคือสิ่งที่เรียกว่าแรงดันย้อนกลับหรือ back pressure ครับลองนึกภาพระบบท่อน้ำในบ้านนะครับเมื่อถังพักน้ำเต็มจนล้นแต่น้ำจากต้นทางยังถูกปั๊มออกมาเรื่อยๆน้ำเหล่านั้นไม่มีที่ไปครับ
มันจะเริ่มดันย้อนกลับขึ้นไปตามท่อไตซึ่งเป็นท่อเล็กๆที่เชื่อมระหว่างไตกับกระเพาะปัสสาวะแรงดันที่ผิดปกตินี้จะพุ่งตรงเข้าสู่เนื้อไตที่แสนจะบอบบางระบบกรองที่ผมเล่าไปในพาร์ทแรกที่ทำหน้าที่อย่างละเอียดอ่อนจะถูกกดทับด้วยแรงดันน้ำเสียหากเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นบ่อยครั้งหรือรุนแรงเกินไปมันอาจนำไปสู่ภาวะที่เรียกว่ากรวยไตบวมน้ำซึ่งส่งผลเสียต่อประสิทธิภาพการกรองเลือดในระยะยาวอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้เลยครับนอกจากเรื่องของแรงดันแล้วยังมีเรื่องของความสะอาดครับปัสสาวะไม่ใช่แค่น้ำเสียแต่มันคือแหล่งรวมของเสียที่ร่างกายอยากกำจัดออกปกติแล้วการปัสสาวะสม่ำเสมอเปรียบเสมือนการล้างท่อให้น้ำไหลเวียนตลอดเวลาแบคทีเรียที่อาจจะหลุดรอดเข้าไปในทางเดินปัสสาวะจะถูกชะล้างออกไปก่อนที่จะทันได้ตั้งตัวแต่เมื่อเรากลั้นปัสสาวะไว้นานๆน้ำที่นิ่งสนิทอยู่ในกระเพาะปัสสาวะจะกลายเป็นบ่อน้ำนิ่งที่เชื้อโรคชอบมากครับแบคทีเรียโดยเฉพาะเจ้าอีโคไลจะเริ่มแบ่งตัวอย่างรวดเร็วและไต่สูงขึ้นไปตามผนังท่อจนนำไปสู่โรคทางเดินปัสสาวะอักเสบหรือถ้าโชคร้ายกว่านั้นเชื้ออาจลามขึ้นไปถึงไตกลายเป็นกรวยไตอักเสบเฉียบพลันซึ่งจะมีอาการไข้สูงและปวดหลังอย่างรุนแรงตามมาอีกประเด็นที่คนมักมองข้ามคือเรื่องของกล้ามเนื้อครับกระเพาะปัสสาวะของเราเป็นกล้ามเนื้อที่ยืดหยุ่นได้ก็จริงแต่ทุกอย่างมีขีดจำกัดเหมือนหนังยางที่ถูกดึงจนตึงเปรี้ยอยู่ตลอดเวลาวันหนึ่งมันจะเสียความยืดหยุ่นไปครับคนที่กลั้นปัสสาวะจนเป็นนิสัยบ่อยๆกล้ามเนื้อกระเพาะปัสสาวะอาจจะหนาตัวขึ้นจนแข็งกระด้างหรือในทางกลับกันอาจจะยืดจนย้วยและล้าทำให้สัญญาณเตือนภัยที่เคยทำงานแม่นยำเริ่มรวนบางคนอาจจะรู้สึกปวดปัสสาวะตลอดเวลาทั้งที่มีน้ำนิดเดียวหรือบางคนอาจจะไม่รู้สึกปวดเลยจนน้ำล้นออกมาเองซึ่งภาวะเหล่านี้รักษาให้กลับมาเป็นปกติได้ยากมากครับแล้วเราควรจะดูแลตัวเองอย่างไรดีในโลกที่ตารางงานบีบคั้นขนาดนี้หลักการง่ายๆคือการฟังเสียงร่างกายครับเราไม่จำเป็นต้องรีบวิ่งเข้าห้องน้ำทันทีที่รู้สึกนิดเดียวแต่ก็ไม่ควรปล่อยให้ความรู้สึกปวดนั้นเปลี่ยนจากความรำคาญกลายเป็นความเจ็บปวดครับสัญญาณเหลืองที่สมองเตือนในระยะแรกนั่นแหละครับคือจังหวะที่ดีที่สุดในการมองหาห้องน้ำการดื่มน้ำก็สำคัญไม่แพ้กันครับหลายคนกลัวการเข้าห้องน้ำบ่อยเลยเลือกที่จะดื่มน้ำให้น้อยลงแต่นั่นคือการทำร้ายไตทางอ้อมครับเพราะน้ำที่น้อยเกินไปจะทำให้ปัสสาวะมีความเข้มข้นสูงสารตกค้างและผลึกแร่ธาตุต่างๆจะมีโอกาสจับตัวกันเป็นก้อนนิ่วได้ง่ายขึ้นดังนั้นควรดื่มน้ำให้เพียงพอในลักษณะที่ค่อยๆจิบไปตลอดวันเพื่อให้ระบบการกรองทำงานได้ไหลลื่นและไม่สร้างภาระหนักให้กระเพาะปัสสาวะในคราวเดียวครับสุดท้ายนี้ความอัศจรรย์ของร่างกายมนุษย์อยู่ที่ความสามารถในการซ่อมแซมตัวเองครับหากวันนี้คุณรู้ตัวว่าเคยละเลยระบบขับถ่ายไปบ้างการเริ่มเปลี่ยนพฤติกรรมตั้งแต่วันนี้ยังไม่สายเกินไปครับพยายามฝึกขับถ่ายให้เป็นเวลาไม่เบ่งแรงจนเกินไปและที่สำคัญที่สุดคือการให้เกียรติสัญญาณเตือนจากร่างกายเพราะในขณะที่คุณกำลังทำงานเพื่อความสำเร็จภายนอกไตและกระเพาะปัสสาวะของคุณเขาก็ทำงานอย่างหนักเพื่อรักษาชีวิตข้างในให้คุณอยู่เหมือนกันครับลองกลับมาสังเกตพฤติกรรมตัวเองดูนะครับว่าใน1 วันที่วุ่นวายคุณเผลอละเลยเสียงเตือนเล็กๆจากอวัยวะรูปถั่ว2 ชิ้นนี้ไปบ่อยแค่ไหนและมันคุ้มค่าจริงๆหรือเปล่ากับการแลกสุขภาพที่สมบูรณ์แบบนี้กับเวลาเพียงไม่กี่นาทีที่คุณประหยัดได้จากการไม่ยอมเดินไปห้องน้ำถ้าชอบการไขรหัสวิทยาศาสตร์ร่างกายแบบนี้ฝากกดติดตามช่องไว้ด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดความลับสุขภาพในคลิปต่อๆไปแล้วพบกันใหม่ครับ